สิวะบ้านแล้ว3จะโดนมึงนะแปะด้วย7 8 9 10อะไรเนี่ย30ก็ได้แล้วดูตัวอย่างกับผู้ช่วยครูเอาคนเลยเฮ้ยคนจับยกนายคนเราทำก่อนอะไรก่อนทำดีเอาห้าวทำไมต้องยกเวทตอนหลังฝึกซ้อม4 ต่อ 4คนแล้วไปดูมันก็ได้เฮ้ยเป็นบ้านเว้ยสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อมันทนทานขึ้นกับการที่ว่าได้เสริมสร้างฝึกความอดทนฝึกความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันจะให้แบบกล้ามเนื้อได้แข็งแกร่งจนทานราคาจะได้แบบมันได้ไม่หมดไม่อะไรเงี้ยมันอยู่ตัวเนาะมันจะได้อยู่ตัวอะไรทนทานเขาก็ล้าเหมือนกันใหม่จะแบบว่าล้าเลยเนาะแต่เวลาเราไปพายเรือปุ๊บมันจะแบบอย่างเช่นเราพายนี่เนี่ยมาแต่พอเราพายมันจะแป๊บเดียวถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้ช่วยเราพายเสร็จแขนปวดอะไรเงี้ยมันอย่างนี้สังเกต1 นาทีหน่อยเองนะเรือ30ฮะใช่แต่ตรงนี้มันมีเราเจอแบบเต็มสูสีก็อย่างเช่นคนซ้อมเลยอย่างเงี้ยคือก็ซ้อมเลยในวัน10 ปีถึงคือซ้อมเลยอย่างเงี้ยแต่เจอสูสีเนี่ยจะเริ่มหมดจะเจอหนาๆหน่อย3 เที่ยวเงี้ย3 เที่ยวแต่นี้เราเหนื่อยจริงเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อนี่คือความพร้อมนี่คือความอึดทนทานต่อการเหนื่อยล้านะครับคือสุดความทนเลยมันก็จะทนอย่างเช่นหนักมันจะช้ำมันจะได้ทีส่วนจะได้ส่วนมันจะรู้เลยว่าจะได้ส่วนจะได้ส่วนกับส่วนท่อนนี่พอเปลี่ยนมันก็จะมีท่านี้เปลี่ยนมันก็จะได้ข้อมือด้วยและกล้ามเนื้อถูกแล้วพอลงไม่ไหวมันลงไม่ได้เกี่ยวกับมันจะได้ครบหมดมันครบมาเลยแต่หัวไหล่ครับมันจะได้ครบมาเลยแล้วนี่พอได้ปุ๊บกลับมาไม่ได้มาท่าข้อมืออย่างนี้ข้อมือล้วนเลยมันหนักกูวะแต่นี่กลับมาพอจะปัจจุบันเดียวแล้วเสริมสร้างหน้าอกก็จะใช้เกี่ยวกับทวิตพื้นแล้วก็ต้องเก่งการของได้นู่นมาแล้วไม่ได้นี่แล้วนั่นคือจะที่ปั๊บเอาอะไรเขียนแล้วว่าช่วงที่เราเล่นวิ่งไปแล้วเราวิ่งแล้วออกกำลังกายมีสเต็ปอะไรเงี้ยมาถ้าในสนามแข่งจริงๆ3 เที่ยวคือสบายเลยก็คือ3 เที่ยวมันก็ถ้าเจอในรอบลึกๆรอบเคี่ยวๆไว้เนาะมันก็นี่ครับผมคิดว่ามันจะได้ฝึกความทนทานฝึกความอะไรเงี้ยไม่ลองใช้ที่นู่นน่ะที่ไปยาวมาใช้ดูวัน1 เที่ยวเดียวจริงอ่ะแต่อย่างเราไม่เที่ยวไปไม่ต้องไม่ได้วอร์มเยอะแล้วอย่างแต่เราวอร์มเต็มที่เราลงไปเหงื่อแตกเราสามารถจะพายไปแค่รอบนึงเราสามารถจะพายเหมือนแล้วมาตรฐานการพายก็ไม่มีว่าพอเข้าเส้นชัยก็หมดว่ายกให้ดูแบบมันกิโลนะอย่างบางคนอย่างเช่นเรือประเพณีวอร์มไม่ถึงจริงมีไปสังเกตทีมที่ว่าถ้าวอร์มไม่ถึงไม่อะไรมีทั้งมีหมดอะไรเงี้ยมันจะมีแต่อย่างนี้เราไม่ต้องวอร์มเราสามารถจะแบบเราสามารถยืนบนสามารถจะลงไปทุกแล้วมาตรฐานการพายเราได้กล้ามเนื้อทุกส่วนเราได้ยืดได้อะไรอย่างประเพณีเราถ้ามีวิธีการมาถึงนอนหลับลุกขึ้นมาก็เหมือนทหารเขาก็มีวอร์มอย่างนั้นนะใช่สังเกตดูทหารตัวมากจะลงมาปุ๊บตัวมากจะวอร์มทหารวอร์มไม่เท่าไหร่แล้วจะพายได้เลยเคยนั่งคุยกับโค้ชประดูเหมือนกันผมก็เอาเงี้ยใส่กีฬาเข้ามาใช้ช่วยมันก็จะได้อย่างเงี้ยก็คือลองมันก็ดีเพราะว่าเราเริ่มทดลองใช้เวทเริ่มใช้จากสิ่งมันพันเริ่มจากใช้สิ่งมันก็ไม่ใช่แก่มากมายเราก็ลองใช้เริ่มใช้แต่ไม่ใช่ถึงขนาดเยอะเนี่ยไอ้อย่างนี้เราใช้เป็นแบบเรามันมีส่วนร่วมกับเรือเลยอย่างเช่นทำเรือก็เรืออย่างเงี้ยอย่างเช่นทำเรือก็เรืออย่างนี้เวทเต็มคอร์สอย่างนี้แต่อย่างนี้ถ้าเราจะได้มาดูว่าถ้าวันเล่นเวทมันจะมียืดกล้ามเนื้อวิ่ง10 นาทีวิ่งเสร็จเช่นระยะนี้มีการจับการไถนาเกี่ยวกับเสริมกล้ามเนื้อนี่ไถนากับขาไถนา
กล้ามท้องก่อนจะมาเพราะมันมีวัดอยู่ตรงนี้วิ่งรอบมันจะเป็นรอบวัดลานหญ้าลานอะไรก็จะมีทำฝึกจับไถนาอะไรกันเล่นกล้ามท้องมาเล่นอะไรอย่างนี้มาแล้วเข้าสู่คอร์สก็จะเล่นสนามหญ้าอย่างนี้ตอนเย็นจะเล่นอย่างนี้เล่นก็อย่างเงี้ยเป็นคอร์สอย่างเงี้ยมันก็จะเต็มคอร์สเต็มคอร์สกับ